ครับวันนี้ก็ไปตลาดมานะครับ FC ลุงหว่างก็ไปซื้อนี่นะครับ FC เดี๋ยวให้ดูก่อนซื้อต้นมะกรูดแล้วก็ต้นมะขามเปรี้ยวนะครับ FC นี่ต้นมะขามเปรี้ยวมะขามยักษ์นะครับ FC แล้วก็มะพร้าวนะครับซื้อมะพร้าวด้วย FC ครับนี่ก็มะกรูดนะครับมะกรูดใหญ่นะครับ FC อันนี้ก็มะเกี้ยงนะครับมะเกี้ยงอันนี้ก็มะขามเปรี้ยวนะครับ FC มะขามเปรี้ยวยักษ์นะครับลุงก็ซื้อมาแล้วก็ต้นดอกแครด้วยเดี๋ยวก็ทยอยซื้อทีละนิดนะครับ FC ถ้าซื้อเยอะไม่ได้นะครับมันทุนไม่มีนะครับถึงว่าไม่ได้ ถ้าเรามีทุนก็ซื้อเยอะได้นะครับครับนี้ก็ทุนน้อยก็ซื้อน้อยก่อนนะครับ FC ซื้อไปทีละนิดนะครับมะพร้าวด้วยนะครับ FC นี่นะครับมะพร้าวก็6 ลูกนะครับ FC ครับนี่ก็มีทั้งมะกรูดมะขามต้นแคแล้วก็มะเกี้ยงนะครับมะพร้าวนะครับนี่ก็หมดไปหลายตังค์นะครับเดี๋ยวลุงก็จะออกไปเกี่ยวข้าวต่อเลยนะครับ FC นะครับ ตกใจอะไรเนาะโอ้ไปไหนก็ไปด้วยนะครับนี่นะครับมันก็โตแล้วนะครับได้กินหัวอาหารนะครับก็ตัวอ้วนแล้วนะครับ FC นี่ก็มีหัวอาหารกินแล้วก็อ้วนขึ้นนะครับ FC นี่มาอยู่ครับตอนนี้ก็2 โมงกว่านะครับ FC 2 โมงกว่าลุงหว่างก็มาเกี่ยวข้าวเป็นวันที่2แล้วนะครับ FC งั้นเราก็ไปเกี่ยวข้าวกันเลยนะครับ FC วันนี้ก็แดดร้อนเหมือนเดิมนะครับขนาด2 โมงเช้าอยู่นะครับ FC ครับไปเกี่ยวข้าวกันเลยครับ FC ครับแล้วก็มากินข้าวเที่ยงกันนะครับ FC ครับแล้วก็พักกินข้าวก่อนนะครับก็เกี่ยวข้าวแล้วนะครับ FC เดี๋ยวก็กินข้าวเสร็จแล้วก็จะไปเกี่ยวข้าวต่อนะครับ FC เดี๋ยวมากินข้าวนะครับกินข้าวนึ่งผักครับนี่ก็ปิ้งปลานะครับ FC ปิ้งปลานะครับก็ลืมเอาพริกมานะครับ FC ปิ้งปลาทั้งหมดเลยนะครับ FC ปิ้งปลาดุกนะครับปิ้งปลาดุกลืมเอาแจ่วมาครับ FC แล้วก็นึ่งผักนะครับ FC แล้วมากินข้าวครับกินข้าวกันเลยนะครับ FCเดี๋ยวไปเอาถ้วยก่อนนะครับ FC เอาถ้วยก่อนครับแล้วก็พักแดดร้อนมากนะครับ FC แดดร้อนนะครับก็พักก่อนนะครับ FC ก็เข้ามาอยู่ตรงร่มนี่ก่อนก็มาฟังเสียงเพลงเพราะยามบ่ายๆก่อนนะครับ FC แดดร้อนมากเลยนะครับแดดร้อนมากafternoon, I'm still sleeping off the party. The party from the night before. Summer heat had us down at the shore. I told you that you meant to me. Oh, now and then I need your everything. Hope you agree, girl, I just wanna be your everything. Your everything. La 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 la. Oh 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 oh. La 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 la. Oh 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 oh. La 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 la. Oh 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 oh. La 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 la.
oh, oh. Hit the road in my drop top, cause when you didn't hit me on my phone. I saw you walking, so I pulled up beside you to see if you needed a ride home. Had you thought about the night before? Summer heat had us down at the shore. I told you that you meant to me. Hoping that one day I'd be your everything. Hope you agree, girl, I just wanna be your everything. Your everything. Your everything. Hope you agree, girl, I just wanna be your everything. Your everything. Tell me what you feel inside. When I look at you in the ocean blue, I can see it in your eyes. I want you to be my baby. Then one day I can be your. Want you to be my baby. Then one day I can be your everything. You agree, and I just wanna be your everything. Your everything.ครับแล้วก็เราก็ไปเกี่ยวข้าวกันเลยนะครับ FC เกี่ยวข้าวกันต่อนะครับ โอ้แดดร้อนจังเลยครับ FC อ้าวฝนตกมาซะแล้วครับ FC นู่น โอ้จะตกทำข้าวลงหว่างแล้วนู่นนะครับแดดร้อนฝนตกนะครับ FC ฝนตกมาแล้วฝนตกมาแล้วนู่นนะครับระหว่างเกี่ยวข้าวแล้วฝนตกนะครับ FC เราหลบฝนกันก่อนสักน้อยหนึ่งเดี๋ยวเราก็เกี่ยวข้าวแม่แดดฝนตกแดดนะครับ FC นู่นนะครับฟ้าฝนก็ไม่รู้ว่าจะมาวันไหนมาแล้วนะครับฝนตกจะเปิดเพลงเปิดนั่นให้ฟังแล้วฝนตกพอดีเลยครับ FC พอได้ฟังเพลงนะครับฝนก็มาฝนมาแล้วฝนตกนะครับมัวแล้วนะฝนนะครับ FC โน่นนะครับฝนนะครับฝนนะมัวแล้วนะโน่นฝนตกแล้วหนีฝนก่อนนะครับ FC หนีฝนก่อนครับแล้วก็มาเกี่ยวข้าวฝนก็ตกนะครับ FC นู่นนะครับฝนตกมืดฟ้ามัวฝนมาก็ตกมาแล้วนะครับนู่นนะครับแต่ว่ามันไม่ตกเม็ดใหญ่นะครับ FC ตกเม็ดเล็กๆอยู่นู่นนะครับฝนตกลินนะครับฝนตกลิน
ฝนตกห้ำข้าวของลุงหวางแล้วนะครับโอ้แต่ว่าฝนตกแดดนะครับสินะครับตกมันก็ตกอยู่เนาะฝนตกยามแดดร้อนๆนะครับสิลุงหวางก็หลบฝนหลบแดดด้วยนะครับฝนไม่หลบเท่าไหร่แล้วครับสิหลบแดดมันแดดร้อนก็พอดีเลยนะครับพอฝนตกลงมานะครับสิแต่ว่ากลัวข้าวของลุงหวางจะออกงอกเหมือนปีกายนี่ครับสิถ้าตกแรงนะครับเราก็เอาไม่ได้นี่นะครับฝนตกอยู่นะครับสิลุงหวางก็จะเกี่ยวข้าวนู่นแหละค่ำนู่นแหละสิดูฝนก่อนนะครับสิฝนก็ยังตกอยู่นะครับตกลินโอ้FCฝนตกแล้วลุงหว่างเกี่ยวข้าวยังไม่เสร็จตกมาจ้อยนะครับนี่นะครับ FC ฝนตกแล้วครับ FC ฝนตกทำข้าวของลุงหว่างอีกแล้วโอ้ยขนาดแดดร้อนอยู่ฝนยังตกเลยนะครับ FC โอ้ทำไมมันโชคไม่ดีแบบนี้นะครับ เกี่ยวข้าวทีไรฝนมักจะตกหำทุกทีเลยนี่นะครับเดี๋ยวข้าวของลุงหว่างก็จะออกงอกอีกแล้วเดี๋ยวจะทำนาใหม่อีกแล้วครับ FC แดดยังจะอยู่เลยนะครับ FC ฝนก็ตกนู่นนะครับให้ดูแดดก่อนนะครับ FC โอ้ยแดดยังร้อนอยู่เลยนู่นฝนเทลงมาใช่แล้วครับ FC ไม่นึกไม่ฝันนะครับว่าฝนจะมานี่นะครับฝนตกแล้วฝนตกเลยฝนตกทำข้าวของลุงหว่างที่เกี่ยวแล้วนะครับโอ้ไม่รู้ว่าฝนจะตกนะครับ FC ฝนก็ตกเลยนะมันอยากตกแล้วให้มันตกครับ FC โน่นนะครับทำข้าวลุงหว่างเลยโอ้ตอนที่ลุงหว่างยังไม่เกี่ยวอยากจะให้ตกไม่ตกลุงหว่างได้สูบน้ำใส่ครับ FC ฝนตกเลย FC แต่มันก็ตกไม่แรงนะครับแต่ว่ากลัวมันจะตกทั้งวันทั้งคืนเนี่ยฝนตกแล้วนะครับ FC ฝนตกเย็นชุ่มฉ่ำแล้วครับนี่ก็เกี่ยวข้าวก็ฝนก็ตกนะครับ FC ตกมาครึ่งวันเลยนะครับ FC โอ้ยฝนตกนะครับฝนตกแดดนะครับเรียกว่าฝนตกแดดนะครับ FC นะครับดูเลยนะครับ FC ฝนตกมาเกี่ยวข้าวฟังเพลงฟังพิณกันไปเนาะ FC นี่นะครับฝนตกทำข้าวลุงหว่างนะครับ FC ฝนตกทำข้าวเปียกหมดแล้วข้าวลุงหว่างเปียกแล้ว FC เดี๋ยวก็ตากแดดจะ3-4 วันนั่นแหละ3-4 วันก็ตากแดดนะครับ FC นี่ข้าวของลุงหว่างนะครับลุงหว่างก็ส่องไปทางไหนดีเนาะนี่ส่องรอบๆก่อนนะครับ FC ฝนมันตกเดี๋ยวหมุนอ้อมเลยหมุนรอบโลกเลยนะครับ FC ฝนมันตกนะครับฝนตกลิ้นนะครับไม่ได้ตกแรงนะครับ FC เดี๋ยวก็หมุนรอบโลกเลยให้ FC ได้ดูนะครับ FC หลังก็เกี่ยวข้าวทั้งวันแดดก็ร้อนทั้งวันนะครับ FC แล้วก็ฝนก็ตกมาครึ่งวันนะครับ FC ตกตั้งแต่ตอนเที่ยงยังเกือบค่ำแล้วก็ยังตกอยู่นะครับ FC เดี๋ยวก็หันกลับมาตรงนี้เดี๋ยวระหว่างก็จะให้ FC ชมวิวแล้วก็จะ
ให้ฟังเพลงนะครับสิฟังเสียงพิณเสียงเพลงกันนะครับนี่นะครับฝนตกนะครับสิบรรยากาศยามใกล้ค่ำๆนะครับสิฝนก็ยังตกอยู่นะครับเดี๋ยวเราก็ส่องไปเรื่อยๆเลยโอ้ยเลื่อมตานะครับสิส่องไปก่อนส่องไปจอดตรงไหนเนาะแล้วก็มาจอดตรงนี้นะครับสิแล้วมันก็จะเกี่ยวข้าวฝนก็ยังตกปล่อยๆอยู่นะครับแล้วมันก็จะเกี่ยวข้าวแล้วนะครับสิแล้วมาเกี่ยวข้าวต่อนะครับเดี๋ยวให้FCชมเสียงเพลงไปก่อนฟังเสียงเพลงไปก่อนนะครับบรรยากาศยามแรงๆนะครับฝนก็ตกด้วยนะครับ FC ฝนตกห้ำข้าวของลุงหว่างนะครับข้าวก็เปียกแต่ก็ไม่เสียหายนะครับ FC เพราะว่ายังไม่ได้มัดนะเรายังไม่ได้มัดนะครับ FC เดี๋ยวลุงหว่างก็มาจอดตรงนี้นะครับ FC จอดตรงนี้ก่อนจอดตรงแดดเนาะมันมืดเนาะมันมืดเดี๋ยวหันมาทางนี้ดีกว่าเนาะ FC ทางนี้เลยแดดฝนตกนะครับ FC ชมวิวต่อก่อนนะครับ FC ชมวิวต่อก่อนนี่นะครับก็เหลืออยู่ไม่มากนะครับ FC พรุ่งนี้นู่นแหละครับจะเสร็จเพราะว่า1 ไร่นะครับ FC ลุงหว่างเกี่ยว1 ไร่3 วันนะครับ FC ถ้ารถน่ะไม่ถึงชั่วโมงนะครับ FC รถเกี่ยวข้าวนะครับ FC นี่ลุงหว่างก็ถึง3 วันเดี๋ยวลุงหว่างเกี่ยวข้าวกันนะครับ FC
FC สวัสดีครับร้อนนะครับร้อนมากครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ FC ครับอันนี้ก็เกี่ยวข้าวเหมือนเดิมนะครับ FC เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาเกี่ยวอีกนะครับเพราะว่ายังไม่เสร็จนะครับ FC ก็1 ไร่ก็ลุงหว่างก็จะเกี่ยวไป3 วันนะครับอันนี้ก็เป็นวันที่2แล้วนะครับ FC นี่ก็ใกล้ค่ำแล้วนะครับครับแล้วก็ขอบคุณ FC ใจดีทุกคนนะครับที่เข้ามาชมคลิปของลุงหว่าง แล้วก็ขอบคุณ FC ใจดีทุกท่านเลยนะครับที่ซื้อผลิตภัณฑ์ในนามลุงหว่างกกอกให้นะครับไม่ว่าจะวันไหนปีไหนเดือนไหนก็ลุงหว่างก็ขอขอบคุณ FC ทุกคนเลยนะครับก็ขอให้ FC ทุกคนนะครับมีความสุขมีความเจริญมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ FC ครับลุงหว่างก็ขอจบเท่านี้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ